สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวม5ซีรีส์น่าดูแนวปัจจุบันมาฝากทุกคนกันค่ะส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์โรแมนติกแนวรักต่างวัยที่ได้ใจคนดูไปเต็มๆอย่างเรื่องสายตารักสัมผัสหัวใจเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด26ตอนนะคะสามารถรับชมได้ทางโมโนแม็กเรื่องนี้ได้นางเอกสาวรุ่นพี่อย่างจางอุ๋ยซีมาประกบคู่กับปีเหวินจิ้นซึ่งเคมีคู่นี้ก็ฟินมากๆเล่าเรื่องราวของเย่เหมิงหญิงสาวสวยเก่งสุดสตรองที่เธอตัดสินใจลาออกจากงานเพราะโปรเจกต์ที่เธอทุ่มเทสุดกำลังถูกเพื่อนสนิทแย่งไปไม่พอยังแย่งความเชื่อใจจากบอสและโยนความผิดให้กับเธอดังนั้นเธอจึงตัดสินใจลาออกจากงานและกลับบ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ที่บ้านก็ดันแอบนัดดูตัวให้อีกเธอจึงแอบหนีออกจากบ้านและมันก็ทำให้ได้พบกับเขาหลี่จิ้นวีน้องชายข้างบ้านสุดเย็นชาเต็มไปด้วยบาดแผลในใจเกี่ยวกับครอบครัวจึงทำให้เขากลัวความรักเขาทำงานพาร์ทไทม์ทุกอย่างที่หมู่บ้านแห่งนี้โดยไม่สนใจไปทำงานที่เมืองใหญ่เหมือนคนอื่นจึงถูกคนในหมู่บ้านมองว่าไม่มีอนาคตและใช้ชีวิตไปวันๆอีกทั้งยังโลกส่วนตัวสูงมากแต่นางเอกกลับชอบในความเป็นเขาและมองข้ามทุกอย่างรวมถึงรุกหนักมากเรียกได้ว่าเตาะวลนิจจิตแจ่มใสจนทลายกำแพงและได้หัวใจน้องชายคนนี้มาครองทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสกันไว้และมีแค่คนสนิทเท่านั้นที่รู้แต่ต่อมาเธอกลับได้รู้ว่าน้องชายคนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาทั้งยังเป็นลูกชายของประธานบริษัทที่แม่ของเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่เธอแต่เพราะกลัวนางเอกจะเป็นอันตรายจากแม่ของเขาพระเอกจึงต้องกลับไปยังบริษัทในฐานะลูกชายท่านประธานและทวงสัญญาที่แม่เขาเคยให้ไว้ตอนเด็กกลับคืนมาเพราะมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นถึงจะทำให้เขาสามารถปกป้องชีวิตของนางเอกไว้ได้จากนั้นพวกเขาก็ได้ร่วมมือกันสืบหาความจริงอีกทั้งเขายังทำให้เธอได้รู้ว่าเธอเลือกสามีคนนี้ไม่ผิดเรื่องนี้ฟินตั้งแต่เปิดเรื่องเลยค่ะทุกคนเลิฟซีนฉ่ำมากกระแสตอบรับดีสุดๆใครที่ชอบเคมีคู่นี้ก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะจดหมาย12ฉบับเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด12ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้โจวี่หรานมาประกบคู่กับหวังอิงลู่เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีสู้ชีวิตสืบสวนไขคดีที่เชื่อมต่อระหว่าง2มิติซึ่งมีความเกี่ยวพันกับตู้จดหมายลึกลับและน้องแมวที่ปรากฏในปี1991และปี2026พร้อมกับจดหมายลึกลับที่สื่อสารผ่านมิติระหว่าง2มิติเล่าเรื่องราวของการหายตัวไปของพระเอกและนางเอกที่ต่างมีครอบครัวแล้วในปี2026ซึ่งพระเอกในวัยชรามารอจดหมายนางเอกอยู่ที่หน้าตู้ไปรษณีย์เก่าๆทุกวันแต่ก็ไม่มีวันไหนที่จดหมายฉบับนั้นจะส่งมาถึงเขาสักทีจนกลางดึกของคืนวันหนึ่งเขาได้ออกมาส่งจดหมายและหายตัวไปอย่างปริศนาลูกสาวของเขาซึ่งออกตามหากับพบจดหมายปริศนาฉบับหนึ่งที่ตู้ไปรษณีย์ซึ่งเขียนขึ้นในปี1991และผู้เขียนเป็นนางเอกคนที่พ่อของเธอรอจดหมายมาตลอดเธอจึงออกตามหาและอยากทราบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่จนกระทั่งเจอลูกชายของนางเอกที่แม่ของเขาก็หายตัวไปเหมือนกันดังนั้นทั้งคู่จึงช่วยกันสืบหาความจริงซึ่งจดหมายที่พระเอกในปี2026ส่งหานางเอกก่อนหายตัวไปนั้นมันได้ย้อนมิติมาอยู่ในตู้ไปรษณีย์เก่าในปี1991ถึงนางเอกในวัย19ซึ่งเธอยังไม่สนิทกับเขาเลยด้วยซ้ำเพราะรู้จักกันเพียงไม่กี่ครั้งแถมยังมาทวงหนี้เธออีกแต่ข้อความในจดหมายกลับเหมือนที่เขียนให้คนรักที่รู้จักกันมานานทำให้ทั้งคู่ต่างสงสัยในจดหมายฉบับนี้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเขียนและในปี1991นี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกเด็กสาววัย19ที่ครอบครัวมีปัญหาถูกทุบตีจากผู้เป็นพ่อที่ติดหนี้การพนันเธอใฝ่ฝันที่จะเข้ามหาลัยเพื่อไปให้ไกลจากที่แห่งนี้จนได้รู้จักกับพระเอกเด็กหนุ่มจากสถานสงเคราะห์ที่ต้องมาทำงานกับแก๊งมาเฟียทวงหนี้ที่ต่อให้เขาจะอยากเป็นคนดีแค่ไหนสังคมก็ตัดสินให้เขาร้ายอยู่ดีแต่มีเพียงการได้อยู่กับเธอที่ทำให้เขารู้สึกว่าแม้จะเจอกับโลกที่โหดร้ายแต่เธอกลับไม่เคยจะยอมแพ้และเห็นความสำคัญของชีวิตเขาทั้งคู่ค่อยๆเยียวยากันและกันจับมือกันผ่านทั้งทุกข์และสุขรวมถึงช่วยกันค้นหาความจริงเกี่ยวกับจดหมายที่ถูกส่งมาจาก35ปีข้างหน้าที่มันค่อยๆได้เฉลยปมเรื่องราวที่เชื่อมโยงจากอดีตถึงปัจจุบันของทั้งคู่เรื่องนี้นะคะเป็นการเล่าเรื่องราวของพระนางในปี1991สลับกับปี2026ที่ลูกสาวของพระเอกและลูกชายของนางเอกตามสืบหาการหายตัวไปของทั้งคู่เรื่องราวจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะ
ยอดฝันแห่งวัยเยาว์เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด23ตอนสามารถรับชมได้ทางโยคูและวิวนะคะเรื่องนี้ได้พระเอกหนุ่มหล่ออย่างเฉินจิ้งเค่อมาประกบคู่กับซุนเจินนี่เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกในวัย28ปีซึ่งเธอทำงานในตำแหน่งเอาท์ซอร์สตั้งแต่เรียนจบจนถึงตอนนี้ในขณะที่เพื่อนจบมาพร้อมกันกับบรรจุเข้าทำงานเป็นพนักงานประจำกันหมดแล้วนั่นก็เพราะเธอมัวแต่ข้างรักแฟนเก่าเอามากๆจนยอมทิ้งอนาคตทิ้งการสอบเข้ามหาลัยที่เธอใฝ่ฝันและยังทิ้งโอกาสเลื่อนขั้นในงานนี้ไปตั้ง5ปีแต่สุดท้ายเมื่อไปกันไม่รอดทั้งคู่ก็ต้องเลิกกันกระทั่งวันเกิดในวัย28เธอได้รับเรื่องให้ส่งผลงานเข้าสัมภาษณ์เป็นพนักงานประจำซึ่งมันเป็นความฝันที่เธอรอคอยมาตลอดแต่ทว่ากับโดนเพื่อนสนิทที่เธอไม่คิดว่านางจะร้ายมาแย่งตำแหน่งไปใส่ร้ายผลงานเธอและคิดว่าพระเอกที่เป็นประธานมีส่วนรู้เห็นดังนั้นก่อนลาออกเธอจึงคิดที่จะไปเคลียร์กับเขาให้ตรวจสอบผลงานเธออีกครั้งแต่กับเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เธอได้ย้อนกลับไปวันเกิดของเธอในปี 2014 ซึ่งตอนนั้นเธอกำลังสอบเลือกห้องม.6 ที่ผลการเรียนเธอแย่มากจนได้อยู่ห้องรั้งท้ายดังนั้นครั้งนี้เธอจะตั้งใจแก้ปัญหาของตัวเองและครอบครัวให้ดีขึ้นรวมถึงอยู่ให้ห่างจากเขาแฟนเก่าตัวร้ายและยายเพื่อนสนิทสุดแซ่บโดยเธอได้ขอให้เขาบอสที่ปัดเธอตกจากตำแหน่งซึ่งตอนนี้เขาเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยอดีตเด็กเทพม.6 ให้ช่วยติวให้กับเธอจนมันได้ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความรักสุดหวานติวแบบไหนให้ได้ทั้งเรียนให้ได้ทั้งรักและความใฝ่ฝันของเธอครั้งนี้เธอจะทำมันสำเร็จหรือไม่ก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะเมื่อหมอกจางหายคือสายรุ้งเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทาง True ID เรื่องนี้ได้พระเอกหนุ่มหล่ออย่างจางหลิงเฮ่อมาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยอย่างเจ้าจินม่ายซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกเด็กสาวจากเมืองเล็กๆที่โตมาจากครอบครัวแสนอบอุ่นทำให้เธอเป็นสาวสวยที่น่ารักสดใสและใส่ใจคนรอบข้างราวกับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ในยามเช้าที่ต้องมารู้จักกับเขาหนุ่มหล่อเรียนดีสุดเย็นชาที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเขาใช้ชีวิตเป็นตัวแทนของคนที่จากไปเก็บซ่อนเรื่องราวบางอย่างและความเจ็บปวดเอาไว้เพื่อให้เป็นไปตามที่ครอบครัวต้องการแต่พอได้พบกับเธอมันกลับทำให้เขาได้รู้คุณค่าของการเป็นตัวเองเธอใส่ใจทำให้เขาสัมผัสได้ถึงมิตรภาพที่อบอุ่นในเมืองเล็กๆแห่งนี้ก่อนที่เขาจะได้กลับไปเรียนที่เมืองใหญ่จากนั้นพวกเขาก็ได้ห่างหายกันไปและได้พบกันอีกครั้งในวัยมัธยมซึ่งการเจอกันครั้งนี้มันก็ได้นำพาพวกเขาไปเจอกับบททดสอบมากมายในชีวิตวัยเรียนชีวิตครอบครัวที่ผ่านทั้งความกดดันปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันไม่ง่ายเลยแต่เธอก็ไม่เคยคิดจะทิ้งเขาไปไหนคอยเคียงข้างและเชื่อมั่นในตัวเขาเสมอไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลกันซึ่งความรักที่เธอมอบให้เขานั้นก็ไม่เคยสูญเปล่าเพราะมันทำให้เขาได้ใช้ชีวิตเป็นตัวเองโดยไม่ต้องเป็นเงาของใครและได้อยู่ข้างกายเธอให้เธอได้เรียกชื่อเขาแบบนี้ทุกวันซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นซีรีส์ที่ให้กลิ่นอายในยุค 90 ที่เล่าเรื่องราวชีวิตอาจจะมีขมบ้างหวานบ้างแต่ก็ยังจบฟินใครที่ยังไม่ดูเรื่องนี้กลับไปดูกันค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะกุหลาบตัดทรชนเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้นำแสดงโดยนางเอกสาวสวยอย่างตีรี่เลอป้ามาประกบคู่กับจินซื่อเจียเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญที่บอกเล่าเรื่องราวของเติ้งเหยียนเด็กสาวผู้มีปมในใจเกี่ยวกับการถูกลักพาตัวไปของเพื่อนสนิทในวัยเด็กที่เธอเห็นกับตาแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่เธอกลับจำลักษณะของชายคนนั้นได้อย่างแม่นยำจนถึงทุกวันนี้และการก่อคดีอาชญากรรมค้ามนุษย์นี้ก็ยังมีมาเรื่อยๆทั้งยังไม่สามารถจับกุมตัวการใหญ่ได้24ปีต่อมาเธอย้ายจากกรมตำรวจมณฑลมาประจำตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่อต้านการค้ามนุษย์ที่เมืองนี้และครั้งนี้เธอจะใช้ความสามารถที่มีและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่คลายคดีในอดีตสืบหาความจริงและตามหาเพื่อนเธอที่หายไปกลับมาให้ได้แต่เพราะเธอเป็นหญิงที่จู่ๆก็มารับตำแหน่งหัวหน้าในที่แห่งนี้ทำให้มีบางคนไม่พอใจและกังขาในความสามารถของเธอแต่เพราะมีเป้าหมายที่ชัดเจนเธอก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถและศักยภาพจนเป็นที่ยอมรับของลูกน้องในทีมที่พวกเขาร่วมมือกันฟันฝ่าวิกฤตต่อสู้กับอำนาจเบื้องหลังแม้กระทั่งต้องตกอยู่ในอันตรายพวกเขาก็ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังตามไปลุ้นกันนะคะว่าภารกิจครั้งนี้ของพวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรเรื่องนี้น่าดูมากค่ะทุกคนใครที่ชอบสายบู๊ต่อสู้กับอาชญากรรมก็แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์แนวปัจจุบันที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์กันบ้างนะหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ
และถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือจะกดปุ่มซุปเปอร์ตังหรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย